วัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นิชพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำขนมปังใส่ไส้กะเพราไก่กันค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะมาดูส่วนผสมของขนมปังกะเพราไก่กันค่ะแป้งขนมปังน้ำผัดกะเพราค่ะใบผักชีสำหรับแต่งหน้ายีสต์เกลือส่วนผสมครบแล้วไปดูวิธีการทำกันค่ะเรามาดูวิธีการทำโดของขนมปังกะเพรากันนะคะก่อนอื่นนะคะแป้งขนมปังค่ะใส่ยีสต์นะคะแล้วก็เกลือมันไม่ชอบกันนะคะแยกกันก่อนแล้วก็น้ำค่ะเดี๋ยวเรานวดแป้งประมาณ10 นาทีนะคะหรือจนกว่าจะขึงตึงเป็นแผ่นฟิล์มได้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันค่ะนี้โดก็เกือบจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันค่ะเดี๋ยวเรามาไล่ลมจากโดก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีดแป้งให้เป็นแผ่นกันค่ะเวลาเอาไล่ลมรีดแผ่นแล้วก็จับก้อนกลมเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะพักแป้งประมาณ5 นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเรามารีดให้เป็นแผ่นแล้วใส่ไส้กะเพราไก่กันค่ะมารีดแป้งกันค่ะพอเรารีดแป้งให้หนาประมาณ1 เซนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่ไส้กันค่ะเวลาผัดกะเพราผัดแห้งๆนะคะเพราะว่าโดจะได้ไม่เปียกนะคะเวลาอบม้วนกันนะแล้วเราก็ม้วนกันนะคะตอนม้วนดึงแน่นๆนะคะตรงขอบนี่ก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะขาดเดี๋ยวเราพักไว้อีกประมาณ10 นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นให้เป็นชิ้นหนาประมาณ4 เซนนะคะแล้วเราจะเรียงเข้าพร้อมเข้าเตาอบกันค่ะหลังจากที่เราพักแป้งไว้ประมาณ5 นาที10 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาหั่นกันค่ะน่าจะได้8 อันถ้าอยากได้ชิ้นเล็กๆก็หั่นเล็กหน่อยก็ได้นะคะประมาณ4 เซนกำลังดีเดี๋ยวเราทาไข่นิดนึงก่อนนะคะแล้วเราเข้าโรยหน้าด้วยผักชีแล้วเข้าเตาอบกันค่ะที่ไฟบนล่างนะคะ200 องศาค่ะประมาณ15 ถึง 20 นาทีแล้วแต่ความหนาของชิ้นของเรานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังกะเพราไก่ของเรานะคะอันนี้รสชาติก็ไทยๆบ้านๆวิธีการทำอยู่ที่ foodtower.tv ค่ะติดตามวิธีการทำขนมปังโฮมเมดแฮนด์เมดกันนี้ได้ที่ใครๆก็เข้าครัวพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ